สวัสดีครับนี่คือเงินทองของจริงครับรายการที่จะพาทุกท่านแก้หนี้แก้จนพร้อมหาหนทางรวยไปด้วยกันนะครับกับผมทินโชกมลกิจและโค้ชหนุ่มจักรพงศ์ไม่พันครับเราจะรวยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ที่มันมาแล้วคือหนี้ครัวเรือนไทยมานานมากได้ยินคำที่บ่อยมากครับและมันเป็นคำที่กำลังน่ากังวลอย่างยิ่งไอ้หนี้ครัวเรือนนะฮะเขาบอกว่ามันเป็นระเบิดเวลาของเศรษฐกิจไทยครับมันคืออะไรฮะแล้วมันทำไมถึงเป็นระเบิดเวลาครับจริงๆคำว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันอยู่มานานแล้วเป็นตัวเลขที่ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องคอยกำกับดูแลครับซึ่งถ้าเป็นในอดีตยุคก่อนๆเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเห็นตัวเลข 60-70% หนี้ครัวเรือนประมาณนี้แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไปแตะประมาณ80กว่า90ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอัตราส่วนที่บอกว่าคนไทยเราเนี่ยมีหนี้ในระบบวงเล็บในระบบนะไม่ใช่หนี้นอกระบบนะไม่นับมีในระบบเมื่อเทียบกับตัวการหารายได้นะครับซึ่งในตัวเปรียบเทียบของการหารายได้ก็คือตัว GDP เนอะว่าเราเนี่ยมีการสร้างหนี้เมื่อเทียบกับการหารายได้เนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับซึ่งเราไประดับ 90%ซึ่งถ้ายิ่งสูงยิ่งไม่ดีใช่ไหมยิ่งสูงก็ยิ่งไม่ดีนะครับแล้วก็ยังไม่ได้นับรวมด้วยว่าหนี้นั้นเป็นหนี้อะไรด้วยใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนี้กู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถก็เข้าใจได้นะการกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอาชีพแต่ถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาครับนะหนี้ครัวเรือนก็ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างที่บอกในอดีตระดับ70-80เราก็ว่าเยอะแล้วนะครับแต่ปัจจุบันก็เกือบ 90% ส่งผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจแล้วก็คุณภาพชีวิตแน่นอนเพราะว่าเงินที่หามาได้ก็ต้องมาจ่ายหนี้ในปริมาณที่สูงนะครับจากตัวเลขยอดคงค้างไตรมาส3ปี67อยู่ที่ 16.3 ล้านงบประมาณแผ่นดินเราก็3จุดกว่าโอ้นี่โอ้โหเมื่อกี่เท่าของงบประมาณแผ่นดินเนี่ยสบายโอ้ยไม่สบายนะไปมันไม่สบายเลยคนตอนนี้ก็ 89% ของ GDP เข้าไปให้แล้วมีการชะลอตัวลงบ้างจากจุดสูงสุดนะครับก็อย่างที่บอกเคยไปแตะระดับ 90% ชะลอตัวลงมาแต่ว่าก็เป็นการลดลงจากการชะลอการปล่อยสินเชื่อเป็นหลักแล้วก็ย้ำนะว่านี่คือในระบบเท่านั้นนะไม่รู้ว่าในระบบลดการปล่อยสินเชื่อลงทำให้หนี้ครัวเรือนลดลงแต่นอกระบบไม่รู้เป็นยังไงใช่ไหมดูมันเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าเหลือเกินนะซึ่งในปัจจุบันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าสูงครับซึ่งในหลายๆประเทศที่มีรายได้ต่อหัวใกล้เคียงกันเนี่ยก็ยังต่างจากเราอีกทั้งในมิติของคุณภาพหนี้ก็ย่ำแย่ลงนะครับหลังจากหมดมาตรการช่วยเหลือทางการเงินในช่วงโควิด19เนี่ยนะฮะก็มีลูกหนี้ที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้มากกว่า84ล้านบัญชีนะครับคิดเป็นยอดคงค้างกว่า 13.6 ล้าน